สวัสดีครับพบกับหมากรุกไทยรุกรับโรมรันใน EP ที่ 429 ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสกัดเบี้ยก้ามปูไว้ก่อนแลกเบี้ยเปิดคลองเรือด้านขวาโยกย้ายตำแหน่งกันหน่อยเอาโคนมากันเรือจ้าแลกไปเลยนะจ๊ะกินตัดทำลายหน้าเบี้ยกันก่อนจ้าโคนขึ้นยืนยึดแท่นผูกพันกันเอาไว้ไล่เรือไปก่อนนะจ๊ะไล่ม้ากลับบ้านไปอีกตัวไล่ไม่ไปก็ไม่ต้องกลับหลบตากดหน่อยจ้าเกรงใจย่อเรือสกัดทางเอาไว้ก่อน
ระเบิดเบี้ยหาทางขึ้นนะจ๊ะหลบขุนไม่ให้โดนรุกเสียทีเดินดีที่สุดคือเดินเรือไปจับกินม้าจ้องกินเบี้ยกันบ้างกินแลกละลายตัวกันไปได้เวลากำเนิดกุมารจ้าแลกกันไปดีมากเดินได้ง่ายขึ้น
ม้าบางเรือเอาขุนขึ้นไปรวมพวกมารับชมเกมกระดานที่ 2 กันต่อครับกินตัดทำลายหน้าเบี้ยกันก่อนจ้าเดินโคนขึ้นยึดแท่นกินแลก2เลยนะจ๊ะกินแลกเบี้ยเปิดคลองเรือเรียบร้อยเสร็จโจรครับผมแถมเกมปลายกระดานอีกเกมครับเรือเตรียมรุกเม็ดฟรีม้าฟรีกินเบี้ยหงายเรือจะบินได้
ได้เวลากำเนิดกุมารจ้าตานี้เรือรุกเข้าล็อกรุกจนแล้วขอบคุณที่รับชมถ้าชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้าครับ